วันนี้นะเพื่อนๆเราสองคนออกเดินทางจากกรุงเทพนะเราจะไปแคมปิ้งกันและไปนอนกลางเต็นท์กันนะคะที่น้ำตกคลองน้ำไหลนะจังหวัดกำแพงเพชรตอนที่เราออกเดินทางก็จะเป็นเช้าของวันที่19 พฤศจิกายนนะคะบรรยากาศสดชื่นมากเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ